สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะเราพาทุกท่านมาดูนะคะสำหรับที่เพาะหมากนะคะส่วนนี้จะใช้เพียงขุยมะพร้าวอย่างเดียวค่ะนี่นะคะตอนนี้ก็ครบ2 เดือนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่ามันงอกไหมอันนี้เราใช้แค่ขุยมะพร้าวอย่างเดียวค่ะนี่นะคะนี่ค่ะสวยงามนะคะเริ่มโผล่ออกมาให้เห็นแบบนี้แล้วค่ะเห็นไหมคะว่าขุยมะพร้าวจะคุมความชื้นได้ดีมากนี่นะคะยังเปียกๆชื้นๆอยู่เลยนะคะจะเอามาให้ดูอีกนะคะนี่ค่ะนี่เลยสวยงามมากๆเลยค่ะนี่เริ่มเห็นไหมคะว่ารากเริ่มงอกออกมา